บุกแมว EP ที่หนึ่งเนี่ยเฮ้ยตื่นเช้าแล้วตื่นเช้าแล้วตื่นไม่ตื่นแล้วเช้าแล้วตื่นบอกว่าจะนอนไงไปละหมาดนู่นไปมาดิเข้ามาตื่นเข้ามาเกลียดอีกเข้ามาไม่ยุ่งอะไรสงบสักทีนะอย่าเก่งนะนี่จะบอกเฮ้ยอย่านะอย่าบอกกัดเลยอย่านะโอ้ยอย่าตีนะหวังกูจะนอนโอเคยอมรับนะ thank you แปลเฮ้ยอย่าเก่งนะกัดไปเดียวไอ้ตัวมันก็ไม่ตื่นเย่ภาคโดยอดีนสาและ Neverland